ก่อนที่พระอาทิตย์จะโผล่ขึ้นผิวน้ำในเวลาที่แสงจันทร์ยังคงอยู่ทำหน้าที่เรือประมงหลายลำได้ทะยานออกจากชายฝั่งในบริเวณอ่าวท่าสาราสู่ท้องทะเลหรือที่ชาวประมงต่างขนานนามที่แห่งนี้ว่าอ่าวทองคำด้วยระบบนิเวศที่มีตะกอนทับถมกันเป็นเวลานานทำให้ผิวดินใต้ผืนน้ำบริเวณนั้นมีลักษณะเป็นสันดอนซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำที่มีความหลากหลายทางธรรมชาติทำให้อ่าวทองคำมีสัตว์น้ำที่อุดมสมบูรณ์มากกว่า200ชนิดอ่าวทองคำจึงเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญในการหล่อเลี้ยงชีวิตของชาวประมงมาหลายชั่วอายุคนและไม่เพียงแค่ชาวประมงที่อำเภอท่าสาราเท่านั้นแต่ยังหมายรวมไปถึงชาวประมงในจังหวัดแถบอ่าวไทยด้วยทั้งหมดภาพของเรือประมงขนาดใหญ่น้อยที่อยู่กันอย่างกระจัดกระจายเต็มอ่าวท่าสาราจึงมีให้เห็นอยู่ทุกวันแต่ทว่าภาพนี้อาจจะเป็นเพียงอดีตหากการก่อสร้างโครงการศูนย์สนับสนุนการปฏิบัติงานสำรวจและผลิตปิโตรเลียมในอ่าวไทยของบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัดเกิดขึ้นที่บริเวณใกล้กับปากแม่น้ำกลายบ้านบางสารตำบลกลายอำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชได้เกิดขึ้นการเดิมพันผลกำไรทางธุรกิจของบริษัทเชฟรอนกับการเดิมพันวิถีชีวิตของคนท่าสารากำลังจะเริ่มขึ้นปีพุทธศักราช 2549 ถึง 2552 บริษัทเชฟรอนเริ่มศึกษาการจัดทำโครงการซึ่งโครงการนี้มีท่าเทียบเรือยาว 330 เมตรจัดเป็นโครงการที่อาจมีผลกระทบต่อชุมชนอย่างรุนแรงตามประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเรื่องการกำหนดประเภทขนาดและวิธีปฏิบัติสำหรับโครงการหรือกิจการที่อาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อชุมชนอย่างรุนแรงทั้งทางด้านคุณภาพสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติและสุขภาพที่ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจหรือเอกชนจะต้องจัดทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมพุทธศักราช 2553 ซึ่งในมาตรา 67 วรรค 2 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2550 ได้ระบุว่าโครงการดังกล่าวจะต้องทำการประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพหรือ EHIA บริษัทเชฟรอนจึงว่าจ้างบริษัท ERM สยามจำกัดและบริษัท United Analyst and Engineering Consult จำกัดในการจัดทำรายงาน EHIA ตั้งแต่ปี 2550 เป็นต้นมาที่ชาวชุมชนท่าสาราได้ทราบข่าวการจัดตั้งโครงการในพื้นที่บ้านเกิดของเขาก็ได้มีการขับเคลื่อนเพื่อต่อต้านมาโดยตลอดโดยใช้วิธีการเรียกร้องสิทธิหลากหลายวิธีเช่นไม่เข้าร่วมการประชุมรับฟังความคิดเห็นในกระบวนการ EHIA และสื่อสารกับสาธารณะเกี่ยวกับผลเสียที่จะเกิดขึ้นกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมผ่านสื่อและช่องทางต่างๆเช่นเอกสารข้อเท็จจริงการจัดสัมมนาเวทีวิชาการเป็นต้นโดยชาวชุมชนท่าสาราต่อต้านโครงการนี้แบบไม่ใช้กำลังแต่ใช้ความรู้และข้อเท็จจริงเป็นพื้นฐานโดยอาศัยข้อมูลที่ได้จากการศึกษาวิจัยที่เชื่อถือได้ที่ชุมชนและนักวิชาการอิสระรวมทั้งนักวิชาการจากสำนักงานสุขภาพแห่งชาติหรือสช.ร่วมกันจัดทำขึ้นคือการประเมินผลกระทบด้านสุขภาพเพื่อการพัฒนานโยบายสาธารณะหรือ CHIA Community Health Impact Assessment หรือ HIA ชุมชนเป็นการสร้างกระบวนการเรียนรู้ของคนในพื้นที่โดยชาวบ้านเป็นผู้สำรวจและศึกษาเองทำให้ได้ข้อมูลจริงและถูกต้องจากคนในพื้นที่เพื่อยืนยันว่าท่าสาราอุดมด้วยคุณค่าและมูลค่าทางทะเลและได้รับการยอมรับจากวงการวิชาการวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ถึง 7 มีนาคม 2553 บริษัทเชฟรอนเริ่มส่งหนังสือแจ้งต่อสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือสผ.รวมถึงการประชาสัมพันธ์และเปิดเผยเอกสารโครงการให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้รับรู้และในวันที่ 8 มีนาคม 2553 บริษัทเชฟรอนจัดเวทีค.1 การกำหนดขอบเขตการศึกษามีการถกเถียงกันระหว่างเจ้าของโครงการกับชาวบ้านชุมชนท่าสารา
ในเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม 2553 บริษัทเชฟรอนจัดเวทีค.2 การประเมินผลกระทบและจัดทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมสังคมและสุขภาพโดยมีวิธีการ 4 วิธีคือ 1. การปรึกษาหารือ 2. การสัมภาษณ์เชิงลึก 3. การสนทนากลุ่มและ 4. การสำรวจภาคสนามวันที่ 10 มิถุนายน 2553 ที่ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชชาวบ้านประมาณ 200 คนชุมนุมประท้วงคัดค้านการก่อสร้างโครงการของบริษัทเชฟรอนและยื่นหนังสือคัดค้านการก่อสร้างโครงการต่อรองผู้ว่าราชการจังหวัดตามที่บริษัทเชฟรอนได้เข้ามาก่อสร้างโครงการที่ตำบลกลายอำเภอท่าสาราและอยู่ระหว่างการจัดทำ Ehia ซึ่งพบว่าการเข้ามาดำเนินงานระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมานั้นบริษัทมุ่งแต่สร้างภาพลักษณ์ไม่ได้ให้ข้อเท็จจริงกับชาวบ้านในพื้นที่ให้การสนับสนุนกับกิจกรรมการสงเคราะห์เป็นหลักเช่นการแจกของการใช้งบประมาณในการโฆษณาแทนการให้ข้อเท็จจริงกิจกรรมทั้งหมดนั้นมุ่งสร้างแต่แรงจูงใจให้เกิดการยอมรับจากประชาชนและเป็นการกระทำที่ไม่เคารพในสิทธิชุมชนโดยเฉพาะการให้ข้อมูลข่าวสารแม้ว่าบริษัทจะดำเนินการตามกฎหมายแต่การดำเนินการตามนั้นไม่ได้เป็นไปตามหลักการซึ่งบัญญัติไว้ในกฎหมายที่เกี่ยวข้องไม่มีการสอบถามเก็บข้อมูลจากพื้นที่แสดงให้เห็นในรายงาน Ehia ที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงและยังมีการว่าจ้างสมาคมพัฒนาประชากรและชุมชนลงทำงานในพื้นที่เพื่อสร้างความเชื่อให้ชุมชนคล้อยตามในเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม 2553 บริษัทเชฟรอนจัดทำเวทีค.3 กระบวนการรับฟังความคิดเห็นเพื่อทบทวนร่างรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมสังคมและสุขภาพในวันที่ 10 กันยายน 2553 บริษัทเชฟรอนยื่นรายงาน Ehia ต่อสผ.โดยสผ.ตรวจสอบความถูกต้องของรายงานและให้ความเห็นประกอบจากนั้นวันที่ 30 สิงหาคม 2554 คณะกรรมการผู้ชำนาญการพิจารณารายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือคชก.พิจารณารายงาน 3 ครั้งมีมติไม่เห็นชอบรายงานจึงส่งคืนแก่เจ้าของโครงการในวันที่ 21 ตุลาคม 2554 ชาวบ้านจัดเวทีเสวนาและจัดทำเอกสารที่ชื่อว่าก่อนกลายเป็นอื่นโหมเราขอกำหนดอนาคตตนเองจากท้องทะเลสู่ผืนแผ่นดินจากคนหาปลาสู่คนกินปลาทั้งโลกเพื่อบอกแก่สาธารณะว่าชาวท่าสาราทำการขับเคลื่อนอย่างสงบเพื่อต่อสู้กับภัยคุกคามจากอุตสาหกรรมและเพื่อรักษาพื้นที่ไว้เป็นแหล่งอาหารของมนุษย์ทั้งโลกและเพื่อโต้แย้งกับรายงาน Ehia ของบริษัทเชฟรอนในวันที่ 19 ธันวาคม 2554 บริษัทเชฟรอนส่งรายงาน Ehia ฉบับแก้ไขต่อสผ.และในวันที่ 11 กันยายน 2555 คชก.ได้มีมติเห็นชอบรายงาน Ehia ของบริษัทเชฟรอนที่ 22 พฤศจิกายน 2555 สมาคมเครือข่ายประมงพื้นบ้านอ่าวท่าสาราส่งหนังสือคัดค้านมติเห็นชอบของคชก.ต่อสผ.โดยระบุว่ารายงาน Ehia ที่คชก.ให้ความเห็นชอบนั้นมีความบกพร่องในข้อมูลและข้อเท็จจริงหลายประการเช่นการเลือกพื้นที่ตั้งโครงการขาดการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่การกำหนดขอบเขตพื้นที่เพื่อศึกษาผลกระทบของโครงการไม่ครอบคลุมพื้นที่และผู้ที่จะได้รับผลกระทบอย่างแท้จริงและคชก.ไม่ได้ใช้ข้อมูลที่ได้จากกระบวนการ CHIA ที่ชุมชนนำเสนอเพื่อประกอบการพิจารณาอนุมัติ
ทั้งที่ข้อมูลในรายงาน Ehia แตกต่างกับข้อเท็จจริงที่ได้จาก Chia สผ.จึงทำหนังสือถึงประธานบริษัทเชฟรอนให้ชี้แจงประเด็นที่สมาคมเครือข่ายประมงพื้นบ้านทำหนังสือคัดค้านมติของคชก.เพื่อนำคำชี้แจงไปเสนอคชก.พิจารณาต่อไปในวันที่ 12 ธันวาคม 2555 บริษัทเชฟรอนได้ทำหนังสือขอแจ้งยุติการดำเนินโครงการพร้อมทั้งขอส่งรายงาน Ehia ฉบับสมบูรณ์ยื่นต่อสผ.ซึ่งทางบริษัทเชฟรอนได้ชี้แจงถึงสาเหตุสำคัญ 3 ประการคือ 1. ต้นทุนในการก่อสร้างโครงการเพิ่มสูงขึ้นมากจนไม่อาจหาความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจได้เมื่อเปรียบเทียบกับระยะเวลาในการใช้งาน 2. ระยะเวลาเริ่มต้นในการใช้งานจริงของท่าเทียบเรือไม่อาจทันต่อการใช้งานในช่วงที่มีความต้องการใช้งานสูงสุดของบริษัท 3. ปัจจัยข้อจำกัดด้านต่างๆที่ทำให้บริษัทจำเป็นต้องย้ายท่าเทียบเรือออกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชในวันที่ 30 กรกฎาคม 2556 สผ.ส่งรายงาน Ehia ที่ผ่านความเห็นชอบของคชก.ให้กับองค์การอิสระด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพหรือกอสส.กอสส.จึงทำหนังสือแจ้งต่อบริษัทเชฟรอนให้มาแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมแต่บริษัทเชฟรอนปฏิเสธทำให้กอสส.มีมติไม่ให้ความเห็นชอบต่อโครงการจากข้อมูลข้างต้นกอสส.แจ้งกรมเจ้าท่าว่าไม่ให้ความเห็นต่อโครงการอ้างเหตุผลสำคัญคือบริษัทเชฟรอนได้แจ้งยุติโครงการไปแล้วกรมเจ้าท่าจึงไม่สามารถอนุมัติโครงการดังกล่าวได้เนื่องจากยังไม่ครบหลักเกณฑ์ที่กฎหมายได้กำหนดไว้สุดท้ายแล้วการลุกขึ้นมาต่อสู้ด้วยพลังคนในท้องถิ่นและแนวร่วมทั้งหมดที่ผลึกกำลังกันอย่างเหนียวแน่นและกลมเกลียวก็ทำให้ชาวท่าสาราก้าวข้ามปัญหานี้ไปได้และสามารถที่จะกำหนดอนาคตของชุมชนได้ด้วยชุมชนเองบนพื้นฐานของความสอดคล้องและเหมาะสมกับนิเวศวัฒนธรรมของชุมชน